ยินดีต้อนรับเพื่อนเข้าสู่ช่องโยโกะสกูชี่เย้คือเห็นหน้าบนเป็นชุดเล่นนะคะแต่ด้านล่างนะคะเป็นตัวโปรนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะหยกก็จะมารับคุณท้าค่ะหยกก็จะมารับคุณท้าแท็กที่ชื่อว่า Animal Squishy Tag นะคะจากช่อง BAIFAIN เดี๋ยวนี่ก็คือช่องใบเฟิร์นรินเองค่ะไปดูข้อแรกเลย ข้อแรกนะคะสกูชี่สัตว์ที่น่ารักนะคะ2ชิ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะว่ากี่ชิ้นค่ะชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นกระต่ายของไดโซะนะคะเดี๋ยวนี้เราจะใช้แต่เอฟเฟกต์4ช่อง1 2 3 4ไปดูชิ้นที่2ที่ชอบกันเลยสกูชี่สัตว์ค่ะที่นะคะชิ้นที่2ก็จะเป็นปลากับแฮมสเตอร์ค่ะหยกชอบเป็นแฮมสเตอร์นะแต่ไม่ค่อยชอบปลาเพราะมันเอาออกมาเล่นด้วยไม่ได้หยกชอบแบบเที่ยวออกมาเล่นด้วยได้ดูข้อที่2กันเลยค่ะข้อที่2นะคะสกูชี่สัตว์ที่ชอบบีบ2ชิ้นอีกแล้วว้าวค่ะกล้องอาจจะตกนิดนึงนะคะข้อ2นะคะสกูชี่สัตว์ที่ชอบบีบ2ชิ้นอีกแล้วชิ้นแรกที่ชอบบีบนะคะชิ้นนี้เลยปลานะคะเพราะว่ามันบีบมันเป็นของแท้ด้วยก็เลยบีบลูกชิ้นที่2เลยชิ้นที่2นะคะชอบเป็นเที่ยวใส่บับเบิ้ลเลยเพราะว่าถุงมันขาดนะคะเดี๋ยวชอบเพราะว่ามันสโลว์เป็นแพนด้านะคะแพนด้าแบบเพื่อเซอร์โอ้โหไม่ต้องขึ้นเลยมีลูกข้อที่3ก็ใช้เลยค่ะบับเบิ้ลแรปหยกนะคะมาจากพัสดุลุงนะคือลุงได้พัสดุแล้วเขาก็ส่งพามาให้นะคะเพราะหยกเป็นลุงหยกเป็นคนที่ชอบสะสมอะไรแบบพวกนั้นอะแบบจะสวดมนต์แบบทุกวันอะไรประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวนะคะเนี่ยนะเต็มหิ้งเลยนะคะก็ไม่ได้ส่งนะแต่แบบเอามาตั้งไว้นะคะค่ะก็ไม่ได้หยกไปทำกันบ้านไม่ได้ไปทำก็กำลังจะทำนะคือยังไม่ได้ทำเพราะพี่นะคะเพิ่งกลับมาจากร้านเกมค่ะข้อที่3นะคะสกูชี่สัตว์ที่สกูชี่ที่ห่วง2ชิ้นค่ะก็ชิ้นแรกนะคะจะเป็นซาลาเปาไอโบนะคะที่ห่วงชิ้นที่2นะคะจะเป็นปลาค่ะถ้าใครชอบนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยนะคะ